秀这句话确实帮不了。หิมะตกข้างนอกบนเขามีรูปสลักพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้นี่เราไม่ชัดนี่นั่งร้านไฮโซแต่กินมาม่าตรงนี้ก็มีอยู่ไหนวะอันนี้เขามีขายไหมที่แบบเป็นรูปอย่างเงี้ยแล้วแกะแบบนี้